มบรรยากาศในการเดินทางบนรถ BRT ตอนนี้เราอยู่ที่สถานีท่าพระกันนะคะ เราไปเที่ยวชมบรรยากาศกันเลยค่ะสถานีอิสรภาพกันแล้วนะคะนี่คือสถานีสนามชัยนะคะแล้วดูบรรยากาศในการเดินทางนะคะสวยมากเลยค่ะมีแต่ลายไทยสวยๆทั้งนั้นเลยนะคะสวัสดีค่ะตอนนี้เราอยู่ที่สถานีสามยอดแล้วนะคะเราไปดูบรรยากาศกันเลยค่ะและนี่คือภาพเก่านะคะคือภาพสมัยก่อนสวยมากเลยค่ะไปดูภาพอื่นๆกันเลยค่ะนี่คือสถานีวัดมังกรนะคะเดี๋ยวเราไปเยี่ยมชมบรรยากาศสวยๆกันเลยค่ะEP หน้าเราจะพาไปที่ไหนอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดติดตามด้วยนะคะบ๊ายบาย